มาแซมกันครับ갑자기내게나타나준너สวัสดีครับพี่น้องพบพ่อกันคือเก่านะครับผมวันนี้สิพาพี่น้องมากินเขาเอื่นน้ำตกหมูนะครับพี่น้องน้ำไหม้น้ำพริกน้ำเขือพี่น้องซีก็มีมาพี่น้องนะเรียนกันนะครับผมเขาเธอเศร้าเขาเศร้าเชฟครับพี่น้องมึงก็ไรคงปิดตำบอกคนว่ามาแซมกันครับคนว่าเสิร์ฟข้าวพี่น้องเลยทำไมเขาอ้วกเนาะทำไมไรเติมพริกเสริมผมยุ่งกันแล้วใช้เบื้องหลังกันเนี่ยเอาโทรศัพท์ตัวไทยเบื้องหลังให้แน่มาพี่น้องมาออกไปบ้านเพิ่งมีกล่องโอเคขัดเอาพี่น้องมือโอ้ยนุ่งกระไรพี่น้องนี่
ฝุ่งดินตำ ทั้งยุงทั้งแมงวันคักๆเนาะพวกก็ยังขึ้นมันก็เบิ่งเนาะว่ามันสิมาอยู่ฝนผมพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนไว้แล้วไม่ไรเขาอ่ะหวานเนาะมันอ่อนเนื้อปากเจ๊งอยใครจะเดียเจ๊งอยถ้าไม่เหลือเอาไปกินมื้ออื่นครับผมเจ็บครับน้องให้เขาเหนียวทำเขากันเป็นยังทางตรงโจ้อ่อนกูเป็นเด็กแข็งยังไงพี่น้องแข็งจะข้ามซะพี่น้องโอ้ยุงกัดเอาเจ็บปากกับพี่น้องอิ่มแล้วพี่น้องครับผมโอ้พี่น้องเลยพอๆกันสำเนียงกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินอันใหม่อีกครับพี่น้องสวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม 갑자기 내게 나타나준 너